การบันทึกรหัสบัญชีลงตาราง Excel สำหรับนำขึ้นโปรแกรม Mac 5นะคะมาดูวิธีการบันทึกคอลัมน์ที่1ให้บันทึกเป็นรหัสบัญชีที่เรากำหนดไว้คอลัมน์ที่2ให้ใส่เป็นกลุ่มบัญชีคอลัมน์ที่3ให้บันทึกเป็นชื่อบัญชีภาษาไทยซึ่งสามารถบันทึกได้ทั้งหมด120ตัวอักษรและคอลัมน์ที่4บันทึกเป็นชื่อบัญชีภาษาอังกฤษสามารถบันทึกได้120ตัวอักษรเช่นเดียวกัน